สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นสำคัญนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องยาเสพติดซึ่งโลกของมันเนี่ยซับซ้อนนะครับมีทั้งเรื่องผลกระทบต่อร่างกายเราโดยตรงแล้วก็มีเรื่องข้อกฎหมายเข้ามาเกี่ยวอีกเราจะทำความเข้าใจมันได้ยังไงบ้างวันนี้เราจะมาลองดูกันครับว่าจะจำแนกมันแบบไหนได้บ้างค่ะการทำความเข้าใจเรื่องการแบ่งประเภทนี่สำคัญมากเลยนะคะมันเหมือนเป็นกรอบให้เราเห็นภาพรวมข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็มาจากเนื้อหาที่ลงลึกเรื่องประเภทและผลกระทบของยาเสพติดโดยตรงเลยครับเป้าหมายหลักๆของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจวิธีการจำแนกยาเสพติดนี่แหละครับทั้งจากมุมที่ว่ามันออกฤทธิ์กับร่างกายเราอย่างไงกับอีกมุมคือตามกฎหมายไทยเนี่ยเขามีการจัดแบ่งประเภทไว้อย่างไรบ้างเพื่อให้เห็นภาพรวมที่มันชัดเจนขึ้นนะคะใช่ครับเพราะอย่างที่รู้กันยาเสพติดนี่ส่งผลกระทบเยอะมากทั้งกับตัวคนใช้เองครอบครัวสังคมวงกว้างเลยเอาละครับเรามาเริ่มแกะรอยทำความเข้าใจเรื่องนี้กันเลยดีกว่าการทำความเข้าใจการจัดแบ่งประเภทพวกนี้นะคะถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากเลยค่ะมันช่วยให้เรามองเห็นขอบเขตแล้วก็ความซับซ้อนของปัญหายาเสพติดได้ดีขึ้นเยอะเลยเริ่มกันที่วิธีแรกก่อนเลยนะครับคือการแบ่งตามลักษณะการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเข้าไปทำอะไรกับสมองกับร่างกายเราบ้างซึ่งหลักๆเลยเนี่ยเขาแบ่งได้เป็น4กลุ่มใหญ่ๆครับกลุ่มแรกเลยนะครับคือประเภทออกฤทธิ์กดประสาทค่ะพวกนี้ก็ตามชื่อเลยค่ะคือมันจะไปกดการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางทำให้ทุกอย่างมันช้าลงผลที่เห็นก็คือจะรู้สึกง่วงซึมเฉื่อยชาไม่ค่อยอยากทำอะไรไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบข้างตัวอย่างที่เราน่าจะคุ้นชื่อกันดีก็อย่างเช่นเฮโรอีนฟินหรือมอร์ฟีนใช่ค่ะกลไกหลักๆคือมันไปชะลอการส่งสัญญาณประสาททำให้การตอบสนองช้าลงการหายใจการทำงานของหัวใจก็ช้าลงไปด้วยซึ่งก็มีความเสี่ยงสูงเลยใช่ไหมครับถ้ามันกดมากเกินไปถูกต้องค่ะโดยเฉพาะเรื่องการหายใจอาจถึงขั้นหยุดหายใจได้หรือการขาดสติไปเลยก็เสี่ยงต่ออุบัติเหตุต่างๆได้ง่ายมากค่ะครับผมทีนี้กลุ่มที่2ประเภทออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทอันนี้ก็คงจะตรงกันข้ามกับกลุ่มแรกเลยตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะกลุ่มนี้จะเข้าไปเร่งไปกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง ผลก็คือจะรู้สึกตื่นตัวกระปรี้กระเปร่าผิดปกติค่ะรู้สึกตื่นตัวไม่ง่วงพูดมากหัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตสูงบางทีก็กระวนกระวายอยู่ไม่สุขหรืออาจจะก้าวร้าวไปเลยก็ได้ตัวอย่างที่ชัดๆก็คือพวกแอมเฟตามีนหรือยาบ้าโคเคนหรือแม้แต่กระท่อมถ้าใช้ในลักษณะกระตุ้นนะคะ เหมือนเปิดเทอร์โบให้ร่างกายทำงานหนักตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยประมาณนั้นเลยค่ะซึ่งการกระตุ้นมากไปแบบนี้มันอันตรายมากโดยเฉพาะกับหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะอาจทำให้หัวใจวายหรือเส้นเลือดในสมองแตกได้เลยแล้วในระยะยาวเนี่ยการที่สมองถูกกระตุ้นตลอดเวลามันก็ทำลายเซลล์สมองอาจจะนำไปสู่ปัญหาทางจิตอย่างเช่นหวาดระแวงประสาทหลอนหรือพอหมดฤทธิ์ยาก็ซึมเศร้าอย่างรุนแรงได้ค่ะโหฟังดูอันตรายไม่แพ้กันเลยนะครับมาถึงกลุ่มที่3ประเภทออกฤทธิ์หลอนประสาทอันนี้การทำงานน่าจะต่างออกไปอีกนะครับใช่ค่ะกลุ่มนี้จะซับซ้อนขึ้นไปอีกคือมันไปรบกวนการทำงานของสมองส่วนที่เกี่ยวกับการรับรู้โดยตรงเลยทำให้เห็นภาพหลอนได้ยินเสียงที่ไม่มีจริงอะไรแบบนั้นเหรอครับค่ะทำให้เกิดภาพหลอนได้ยินเสียงหรือรู้สึกถึงสิ่งที่มันผิดเพี้ยนไปจากความจริงการรับรู้เรื่องเวลาเรื่องพื้นที่อาจจะบิดเบือนไปหมดเลยตัวอย่างคลาสสิกก็คือ LSD หรือเห็ดขี้ควายที่มีสารไซโลไซบินนะคะรวมถึงยาอีในบางครั้งก็มีฤทธิ์หลอนประสาทได้เหมือนกัน น่ากลัวนะครับการที่เราควบคุมการรับรู้ตัวเองไม่ได้เลยน่ากังวลมากค่ะ เพราะผู้เสพอาจจะแยกไม่ออกเลยว่าอะไรจริงอะไรหลอน ซึ่งมันนำไปสู่พฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้ แล้วก็อันตรายมากๆ อาจจะทำร้ายตัวเองหรือคนอื่นโดยไม่รู้ตัว เพราะการตัดสินใจมันผิดเพี้ยนไปหมดแล้ว ครับแล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะครับกลุ่มสุดท้ายคือประเภทออกฤทธิ์ผสมผสานค่ะ กลุ่มนี้ก็ตามชื่อเลย คือมันไม่ได้มีฤทธิ์ชัดเจนไปทางใดทางหนึ่ง แต่อาจจะออกฤทธิ์หลายอย่างผสมกันไป อาจจะทั้งกดทั้งกระตุ้นหรือหลอนประสาทด้วยในเวลาเดียวกันค่ะหรือผลอาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใช้ หรือแม้แต่ตัวผู้เสพเอง ตัวอย่างสำคัญที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันเยอะในปัจจุบันก็คือกัญชาค่ะอ๋อกัญชานี่เองที่บอกว่ามีฤทธิ์ผสมผสานใช่ค่ะกัญชานี่เป็นตัวอย่างที่ซับซ้อนดีนะคะเพราะมันมีสารสำคัญหลายตัว
อย่าง THC เนี่ยทำให้เมาแล้วก็อาจจะมีฤทธิ์หลอนประสาทอ่อนๆได้ถ้าใช้เยอะโอเคครับ นั่นคือการแบ่งแบบแรกนะครับ มองจากมุมที่ว่ายาเสพติดมันส่งผลกับร่างกายและจิตใจเรายังไง ทีนี้มาดูการแบ่งอีกแบบหนึ่งซึ่งสำคัญมากในทางปฏิบัติเลย ก็คือการแบ่งตามกฎหมายของประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันเราใช้พระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด พ.ศ. 2564 ที่แบ่งยาเสพติดให้โทษออกเป็น 5 ประเภท ๆการแบ่งตามกฎหมายแบบนี้นะคะ จะไม่ได้มองแค่เรื่องการออกฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาอย่างเดียว แต่จะพิจารณาปัจจัยอื่นร่วมด้วย อย่างเช่นระดับความรุนแรงของการเสพติดศักยภาพในการนำไปใช้ในทางที่ผิด แล้วก็ที่สำคัญคือมีประโยชน์ทางการแพทย์ที่ยอมรับหรือเปล่าอย่างไรบ้าง เริ่มที่ประเภทที่ 1 ก่อนเลยนะครับ กลุ่มนี้ค่อนข้างชัดเจน คือยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรง ค่ะกฎหมายระบุชัดเจนว่ากลุ่มนี้ไม่มีการนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ในปัจจุบัน แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีบทลงโทษทางอาญาหนักที่สุดเลยค่ะสำหรับการผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายหรือแม้แต่ครอบครอง ตัวอย่างก็เช่น เฮโรอีน LSD ยาบ้า หรือแอมเฟตามีนแล้วก็ยาอีใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ จะเห็นว่าหลายตัวก็ตรงกับกลุ่มที่ออกฤทธิ์กระตุ้นหรือหลอนประสาทที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้ การจัดอยู่ในประเภทที่1เนี่ยก็เหมือนเป็นการประกาศจุดยืนของกฎหมายและสังคมว่าสารพวกนี้อันตรายสูงมากต้องควบคุมเข้มงวดที่สุดค่ะ ครับผม ต่อมาประเภทที่ 2 คือยาเสพติดให้โทษทั่วไป กลุ่มนี้จะต่างจากประเภทแรกตรงที่ว่า ต่างกันตรงที่สารในกลุ่มนี้มีประโยชน์ทางการแพทย์ค่ะ ใช้ในการรักษาโรคได้ แต่ก็ยังคงมีศักยภาพสูงที่จะทำให้เสพติดได้ ถ้าใช้ไม่ถูกต้อง หรือใช้นอกเหนือการควบคุมดูแลของแพทย์ อ๋อ คือใช้ในทางแพทย์ได้ แต่ก็ยังอันตรายอยู่ ถูกต้องค่ะ เหมือนเป็นดาบสองคม ตัวอย่างเช่น มอร์ฟีน หรือเฟนทานิลที่ใช้ระงับปวดรุนแรง หรือโคเดอีนที่อยู่ในยาแก้ปวดแก้ไอ หรือเมทาโดนที่ใช้บำบัดผู้ติดเฮโรอีน หรือแม้แต่ฝิ่นยาที่สกัดมาใช้ทางการแพทย์ สารกลุ่มนี้ก็เลยต้องมีการควบคุมการผลิต การจำหน่าย การสั่งจ่ายอย่างรัดกุมโดยบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นค่ะ เข้าใจเลยครับว่าทำไมต้องควบคุมเข้มงวด ทีนี้ประเภทที่ 3 นะครับ ดูเหมือนจะคล้ายๆ ประเภท 2 เลย จุดที่ต่างกันสำคัญของประเภทที่ 3 ก็คือ เป็นยาเสพติดให้โทษที่มีลักษณะเป็นตำรับยาค่ะ ไม่ใช่ตัวสารเดี่ยวๆเหมือนประเภท 2หมายถึงเป็นยาที่ผลิตสำเร็จรูปแล้ว มีส่วนผสมของยาประเภท 2 อยู่ ใช่ค่ะ เป็นยาเภสัชแผนปัจจุบันที่ผลิตออกมาสำเร็จรูปแล้ว และมีส่วนผสมของยาเสพติดประเภทที่ 2 ในปริมาณที่ควบคุมตามสูตรตำรับที่ได้รับอนุมัติตามกฎหมาย เหตุผลที่ต้องแยกประเภทนี้ออกมา ก็เพื่อความสะดวกและปลอดภัยในการนำยาเสพติดประเภทที่ 2 มาใช้ทางการแพทย์ในวงกว้างขึ้น อ๋อ ทำให้ควบคุมปริมาณได้ง่ายขึ้น ลดความเสี่ยงลง ค่ะ การเตรียมเป็นตำรับยาที่เจือจางลง หรือผสมกับตัวยาอื่นทำให้ควบคุมขนาดยาได้แม่นยำขึ้น ลดความเข้มข้น ลดความเสี่ยงที่จะถูกนำไปใช้ผิดทางหรือเสพติด เมื่อเทียบกับการใช้สารประเภท 2 โดยตรง ตัวอย่างที่เห็นบ่อยๆก็คือ ยาแก้ไอน้ำเชื่อมที่มีโคเดอีน หรือยาแก้ปวดบางชนิดค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ต่อไปประเภทที่ 4 อันนี้ดูจะแตกต่างจากกลุ่มอื่นไปเลยนะครับ แตกต่างมากค่ะ เพราะประเภทที่ 4 ไม่ใช่ตัวยาเสพติดที่ใช้เสพแล้วออกฤทธิ์โดยตรง แต่เป็นสารเคมีที่ใช้เป็นวัตถุดิบหรือสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติดประเภทที่ 1 หรือ 2 ค่ะ อ๋อ เหมือนส่วนประกอบสำคัญในการผลิตยาเสพติดนั่นเอง ใช่ค่ะ อย่างเช่น สารเคมีที่ชื่ออะซิติกแอนไฮไดรหรืออะซิทิลคลอไรด์ที่ต้องใช้ในการสังเคราะห์เฮโรอีนจากฝิ่น หรือสาร P2P ที่ใช้ผลิตแอมเฟตามีน การควบคุมสารพวกนี้ก็เหมือนเป็นการตัดวงจรการผลิตเลยสินะครับ ถูกต้องค่ะ เป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยในการสกัดกั้นการผลิตยาเสพติดผิดกฎหมาย ถ้าไม่มีสารตั้งต้นพวกนี้ การจะผลิตเฮโรอีนหรือยาบ้าก็ทำได้ยากขึ้น หรือทำไม่ได้เลย การควบคุมสารประเภท 4 จึงต้องเข้มงวดมาก ทั้งการนำเข้า การครอบครอง การจำหน่าย เพื่อป้องกันไม่ให้มันรั่วไหลไปสู่ขบวนการผลิตยาเสพติดค่ะ เข้าใจยุทธศาสตร์นี้เลยครับ สุดท้ายครับ ประเภทที่ 5 กลุ่มนี้คืออะไรครับ ประเภทที่ 5 ก็คือยาเสพติดให้โทษอื่น ๆ ที่ไม่ได้ถูกจัดอยู่ในประเภท 1-4 ค่ะ ตามกฎหมายฉบับปัจจุบันที่ระบุไว้ชัด ๆ ก็คือกัญชา กระท่อม แล้วก็เห็ดขี้ควายที่มีสารออกฤทธิ์หลอนประสาทนะคะ นอกจากนี้ยังมีฝิ่นด้วย
ค่ะ รวมถึงฝิ่นซึ่งอาจจะหมายถึงส่วนอื่นๆของพืชฝิ่นนอกเหนือจากฝิ่นยา ในประเภทที่ 2 และที่สำคัญมากๆที่ต้องเน้นเลยก็คือสารสกัดจากทุกส่วนของพืชกัญชาหรือกัญชงที่มีปริมาณสาร THC หรือสารที่ทำให้เมาเนี่ยเกินกว่าร้อยละ 0.2 โดยน้ำหนักก็ยังถือเป็นยาเสพติดในประเภท 5 นี้ค่ะ อ๋อ มีเกณฑ์เรื่อง THC 0.2%เป็นตัวกำหนดด้วย ใช่ค่ะ จุดเนี้ยน่าสนใจมากนะคะสำหรับประเภท 5 คือการรวมเอากัญชาและกระท่อมเข้ามา ซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกจัดในประเภทที่เข้มงวดกว่านี้ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็สะท้อนนโยบายและมุมมองของสังคมไทยที่เปลี่ยนไปต่อสารพวกนี้ค่อนข้างชัดเจน โดยเฉพาะความพยายามจะแยกแยะระหว่างส่วนที่เป็นยาเสพติดอย่างสารสกัด THC สูงกับส่วนที่อาจจะนำไปใช้ประโยชน์อื่นได้อย่างกัญชงที่ THC ต่ำหรือใบกระท่อมเกณฑ์ THC 0.2% ก็เลยกลายเป็นเส้นแบ่งสำคัญตามกฎหมายปัจจุบันค่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราเห็นแผนที่ทั้งสองแบบแล้วนะครับ แบบแรกคือมองจากผลกระทบต่อร่างกายโดยตรง แบ่งเป็นกดกระตุ้น หลอน แล้วก็ผสมผสาน ส่วนแบบที่สองคือมองผ่านมุมมองของกฎหมายไทย พศ 2564 ที่แบ่งเป็น 5 ประเภทตามความรุนแรง ประโยชน์ทางการแพทย์ต่างๆ ทีนี้การเข้าใจแผนที่ทั้งสองแบบนี้ มันบอกอะไรเราหรือช่วยให้เรามองภาพรวมของปัญหายาเสพติดได้ชัดเจนขึ้นยังไงบ้างครับ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ การมีแผนที่ 2 แบบนี้ช่วยให้เราเห็นภาพที่มันครบมิติมากขึ้นนะคะ แผนที่แบบแรกหรือการแบ่งตามการออกฤทธิ์เนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจว่าสารนี้ทำอะไรกับร่างกายและจิตใจ มันอธิบายอาการผลกระทบ ความเสี่ยง เป็นมุมมองทางวิทยาศาสตร์ ชีวการแพทย์ ครับผม ในขณะที่แผนที่แบบที่ 2 หรือการแบ่งตามกฎหมาย มันช่วยให้เราเข้าใจว่า สังคมตัดสินใจจะจัดการกับสารนี้อย่างไร มันสะท้อนค่านิยม นโยบาย การประเมินความเสี่ยงและประโยชน์ในภาพรวมของสังคมณเวลานั้นๆ ซึ่งอาจจะอิงข้อมูลวิทยาศาสตร์ส่วนหนึ่ง แต่ก็มีปัจจัยทางสังคม การเมือง ประวัติศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หมายความว่าแผนที่สองแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเป๊ะๆเสมอไป ไม่จำเป็นเลยค่ะ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก เราจะเห็นว่ามันอาจจะมีความไม่สอดคล้องกันระหว่างสิ่งที่ยาทำกับร่างกายจริงๆ ตามหลักวิทยาศาสตร์ กับสิ่งที่สังคมและกฎหมาย ตัดสินใจจะทำกับยา อย่างเช่น กรณีกัญชาที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้ ใช่ค่ะ กัญชาเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์ มันก็ยังคงมีฤทธิ์ผสมผสาน มีสาร THC ที่มีผลต่อจิตประสาท แต่ในทางกฎหมายสถานะมันเปลี่ยนไปมากในไทยช่วงหลังๆ ถูกย้ายมาอยู่ประเภท 5 มีการปลดล็อกบางส่วน แต่ก็ยังมีเงื่อนไขเรื่อง THC 0.2% อยู่ อ๋อ เห็นภาพชัดเลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าการจัดประเภททางกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องทางวิทยาศาสตร์ล้วนๆ แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการให้น้ำหนักปัจจัยต่างๆ ในสังคมณขณะนั้นด้วย ถูกต้องเลยค่ะ การที่สารบางตัวอยู่ในประเภท 1 หรือ 2 ก็สะท้อนว่าสังคมมองว่าอันตรายมันมากกว่าประโยชน์ หรือประโยชน์ทางการแพทย์ยังไม่ชัดเจน ในขณะที่สารในประเภท 5 อย่างกัญชาหรือกระท่อม ก็อาจจะสะท้อนมุมมองที่เปลี่ยนไปว่า หรืออันตรายอาจจะไม่เท่ากลุ่มแรกๆ ควรมีการควบคุมในระดับที่ต่างออกไป การเข้าใจทั้งสองมุมมองนี้จึงช่วยให้เราวิเคราะห์สถานการณ์ได้รอบด้านขึ้นค่ะ ไม่มองว่ายาเสพติดทุกตัวเหมือนกันหมด ครับ สรุปแล้วการทำความเข้าใจการจำแนกประเภทของยาเสพติด ทั้งจากผลต่อร่างกาย และจากกรอบของกฎหมาย มันช่วยให้เราเห็นความซับซ้อนของปัญหานี้ได้ชัดเจนขึ้นจริงๆนะครับทำให้รู้ว่ามันมีหลายมิติ ไม่ใช่แค่ขาวกับดำ และนั่นก็นำเราไปสู่คำถามที่น่าสนใจสำหรับอนาคตนะคะ เมื่อเราพิจารณาว่าการจัดประเภทเหล่านี้ โดยเฉพาะทางกฎหมาย มันเปลี่ยนแปลงได้ตามความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เพิ่มขึ้น หรือตามมุมมองนโยบายของสังคมที่ปรับเปลี่ยนไป ครับ แล้วเราจะคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ยังไง สารที่วันนี้ถูกควบคุมเข้มงวดมาก อาจจะมีการค้นพบประโยชน์ใหม่ๆในอนาคต หรือสารที่วันนี้เริ่มผ่อนคลาย อาจจะมีข้อมูลความเสี่ยงใหม่ๆเกิดขึ้นมา การจำแนกประเภทเหล่านี้จะปรับเปลี่ยนไปอย่างไร แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างไรบ้าง นี่เป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็น่าติดตามมากๆค่ะ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คบคิดกันต่ออย่างน่าสนใจจริงๆครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณสำหรับการเจาะลึกประเด็นสำคัญในวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ